หลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะไฮไลท์ที่สุดของแซนด์ฮาส์วิชัยที่ใครๆก็พูดถึงนั่นก็คือแบดมินตันค่ะสนามแบดมินตันขนาดใหญ่ระดับสากลออกกำลังกายที่ไม่ติดขัดเพราะที่คุณต้องการไกลมากกว่าที่เคยที่นี่ทำให้คุณและครอบครัวได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นใช้เวลามากขึ้นด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันแซนด์ฮาส์วิชัยที่คอยเป็นแหล่งรวมความสนุกของครอบครัวให้สิ่งที่ทำให้แสนที่จะรู้สึกผ่อนคลายแต่ก็มีอะไรให้ทำมากมายเดินผ่านเมื่อผ่านสายการทะเลโดยดังนั้นหากแซนด์ฮาส์วิชัยผลิตรวมความสุขให้กับครอบครัวได้นั่นหมายถึงความสัมพันธ์รูปแบบไม่ว่าเพื่อนหรือคนรู้จักก็มีช่วงเวลาดีๆที่มีได้เช่นกันแซนด์ฮาส์วิชัยจะไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นช่วงเวลาของการรู้จักและเป็นการสมาชิกทุกคนในครอบครัวเป็นการรักต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีออกกำลังกาย